เธอไปพบตานี่จะรอให้เลยนะเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยว ไป ซ้าย มีอันตรายรถเขา แต่ยังไม่ถึงนะก็ขับเข้าไปอีก4 นาทีเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูน้ำตกกันนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะทางไปน้ำตก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ระยะทางที่เดินไปก็ประมาณ300 เมตรนะคะ ไปกันเลย ทางเดินก็จะเงียบสงบมากเลย เหมือนมีเสียงนกกระรอกมันเกาะไม้ อะไรนะ กระรอกมันเจาะไม้ ไม่ใช่ไม้ไผ่มันเสียดสีกัน จริงเหรอ ทางเดินอันแสนคดเคี้ยวนะคะ คิดถูกไม่รู้ถอดรองเท้าเนี่ย ระหว่างทางก็จะมีมีพืชต่างๆ มีต้นเฟิร์นอะ ต้นอะไร ต้นเฟิร์น อันนี้น่าจะเป็นต้นต้นไผ่ เสียงอะไรยินดังกว่านี้วะ โอ้โหคือ ลื่น แล้วก็เสียวอยู่นะ เพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะแบบก้อนหินต้องเดินแบบระวังเอ้ยเสียงน้ำไหลมาละโอ้โหแสงแบบต้องเดินระวังหน่อยนะเพราะว่าหินเยอะมากตามไปครับตามไปโอ้ยน้ำไม่ค่อยมีเลยอ่ะข้างบนเหรออันนี้คือชั้น2เหรออุ้ยมีปลาด้วยเห็นปะ เห็นไปเดินทางต่อค่ะต้องระวังด้วยนะเพราะว่าต้นไผ่เยอะมากโอ้โหไปค่ะทุกคนสวยนะเต็งมีปลาด้วยเนี่ยปลาน่าจะเป็นปลาลูกคออ่ะน้องก็จับปลาขึ้นไปดูข้างบนเปล่าไปขึ้นไปดูข้างบนกันนะไปเดี๋ยวมันสะดุดล้มอันนี้ระหว่างทางมันก็จะมีต้นโพงแดงๆว่ามันจะมีเยอะมากอันนี้ต้องเดินอีกอ่ะเออ
โค ล ตรง ประมาณนี้ค่ะลองลื่นไหม ปะไม่รู้เหมือนกันโอ้เท่ยังวะ มันมีข้างบนไปนะ โหเหนื่อยแล้วเนี่ยเอาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยน้ำตรงนี้ให้ดูน้ำดูน้ำค่ะ น้ำมันจะขุ่นมากเลยนะทุกคนมันก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ น่าจะไม่ได้ยินเดินพูดหรอก ดูนะคะ เราไม่มีสมองเราก็ก็คือความวุ่นวายวันนี้นะคะ มากางเต็นท์แต่ว่า เขาไม่มีอุปกรณ์ให้ เขา เช่า ไม่มีอุปกรณ์ให้เช่า เพราะว่าคนที่เขาเปิดเช่าอ่ะเขาหยุดงานพอดี เราก็เลยได้ออกมาซื้อของที่ มีเวลาเยอะอยู่ ตลาดโบเบสนะคะ ดีว่ามีของอาจจะขาดแค่สมอง เป็นไงคะคนขับรถเหนื่อยไหม ง่วงนอนไม่ใช่หรอกแสบตากระจกรถเท้า มันอาจจะราบรื่นก็ได้ เรามาดูนะคะว่าจุดไฟจะจุดติดป่ะดูนะครับ อันนี้เรากำลังทำไฟส่องเต็นท์
จริงหรือเปล่าหรือเสียงอะไร ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ เกี่ยว2 ทุ่มแล้วอีก10 นาที เกือบ2 ทุ่มแล้ว แต่ว่าเราได้ยินเหมือนเสียงช้างอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเสียงช้างไหมเราฟังอย่างนี้ เต็มยศที่อา ดู กาศเย็น ดูคนหนาวอันนี้อาบน้ำแล้วนะตอนแรกมีคนบอกว่าจะไม่อาบน้ แต่มีคนลืมสบู่ก็เลยต้องอาบ ำดีนะลืมสบู่เอาทำไมอันนี้มีเสียงหายไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราฟังอีกรอบตอนนี้เรารอหมูย่างอยู่นะ กินอีกรอบหนาวไหมหนาวไหม ไม่หนาว อัปเดตอุณหภูมิหน่อยไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ โอ้ยไม่หนาวเลย อากาศ ใส่2 ชั้น บริเวณโดยรอบก็คือเขามีไฟมาแบบเจิดจ้านะ ตอนนี้ตอนกลางคืนอากาศแบบเงียบสงบมากเลยอะมันไม่มีเสียงร้องแล้วอะ ดีแล้วแหละ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลา3 ทุ่มกว่านะ แต่ว่ายังไม่3 ทุ่มครึ่งนะ แต่ว่าเขานอนกันหมดแล้ว นอนหมดอะไรนอนอยู่กันเยอะ ไม่มันก็ดับไปกันเกือบหมดแล้วไง แต่ว่าเงียบ มี มาก มีอยู่นิดหน่อยคนที่เข้ามาเป็น2-3 กลุ่มที่มาด้วยกันเนาะส่วนมากที่เขายังนั่งคุยกันอยู่ ใช่ แต่ส่วนมากที่คนเข้ามาเป็นคู่เขานอนหมดแล้ว ใช่ เราก็ยังไม่นอน แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ ถ้าเบ็ดไม่หมด ไม่หมดชาร์จไว้อยู่ Good night อรุณสวัสดิ์นะคะทุกคน ตอนนี้เวลา6 นาฬิกานะ บรรยากาศประมาณนี้เลย บรรยากาศตอนเช้าเดินวน1 รอบอ่ะ เดินได้เหรอ ได้นู่นเดินอ้อมไปนู่นคนมาออกกำลังกาย ดูสะพานข้าม บรรยากาศตอนเช้า ว่าไปถ่ายข้างหน้าก่อนเนาะ ตรงไหน มีเสียงปลาด้วย ฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นป่าแล้วนะ เขาทำอะไรอ่ะ ทำอะไร แต่เมื่อคืนอะน้ำค้างเยอะมากเลย แนะนำว่าถ้าใครจะมานะต้องเอาแบบเต็นท์ มีคนอาบน้ำนะเขาไปห้องน้ำบางทีโอ้โหยอดเลย อากาศอย่างหนาวอย่างเย็น อย่าบอกเขาดิว่าเราจะกลับไปกับอาบที่ห้องชมบรรยากาศกันตรงนี้ตอนเช้านะคนก็จะแบบมาวิ่งออกกำลังกายกันสำหรับใครที่มาก็เอาจักรยานมาก็ได้นะ ปั่นตอนเช้าอ่ะบรรยากาศดีมากเลย เงียบ